นึกถึงระบบโซลาร์เซลล์พี่นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ พระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์โอเคขอบคุณนะคะถ้านึกถึงระบบโซลาร์เซลล์พี่นึกถึงอะไรอย่างแรกคะ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ที่เป็นแผงใหญ่ๆ ใช่ สีดำใช่ไหมคะ ใช่ อ๋อโอเคค่ะแค่นี้เลย ขอบคุณค่ะ ถ้าพูดถึงระบบโซลาร์เซลล์พี่นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ แผงโซล่าครับ แผงโซลาร์ที่ติด ครับ บ นหลังคา ใช่ครับ สีดำๆ ใช่ครับ ใหญ่ๆโอเคแล้วพี่อะคะ ผมนึกถึงแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีครับ อย่างที่เราสอบถามครับหลายๆ คนก็จะเข้าใจว่าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่แปลงให้มาเป็นไฟฟ้าหรือว่าที่เราเรียกติดปากว่าระบบโซลาร์เซลล์ทุกคนจะนึกถึงแผงสีดำๆที่อยู่บนหลังคาแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าระบบที่สมบูรณ์แบบเกี่ยวกับระบบการสร้างไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นั้นมันมีมากกว่าแผงสีดำๆครับเพราะว่าแผงสีดำๆมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับที่รับแสงอาทิตย์เข้ามาในการผลิตแต่หัวใจสำคัญครับมันคือสิ่งที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ที่จะเป็นหัวสมองครับในการแปลงจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้มันเป็นไฟฟ้าและสามารถแจกจ่ายและควบคุมพลังงานตรงนั้นได้อินเวอร์เตอร์จึงเปรียบเหมือนสิ่งที่สำคัญที่จะคอยจัดการเรื่องการควบคุมพลังงานครับและอีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงเบรกเกอร์นะครับหรือว่ามีอีกส่วนที่ณปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมกันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ในการสำรองไฟนะครับไฟที่เราสร้างมาจากแสงอาทิตย์ผ่านอินเวอร์เตอร์ถ้าหากว่าใช้ไม่หมดเราจะเอาไปยังไงต่อนะครับก็เอามาเก็บที่ตัวแบตเตอรี่สำรองนี่คือภาพรวม overall ครับของระบบที่สมบูรณ์แบบสำหรับการจัดการเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ ดังนั้นครับวันนี้เราอยู่กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Solis ครับซึ่งเป็นแบรนด์ผู้ผลิตอินเวอร์เตอร์รายใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้เชื่อเลยว่าหลายๆคนในประเทศไทยยังไม่รู้จักแบรนด์นี้ครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ที่อยู่กับเราณตอนนี้เป็นเจเนอเรชันล่าสุดรุ่นล่าสุดที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันดังนั้นในคลิปนี้ครับสิ่งที่คุณรับชมเราคุณจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของแบรนด์ Solis เขาเป็นใครมาจากไหนและสิ่งที่ Solis ทำอยู่นั้นทำไมถึงมีความสำคัญเกี่ยวกับวงการของระบบโซลาร์เซลล์นะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างๆของผมตัวนี้ที่ผมเกริ่นว่าเขาคือหัวใจสำคัญในการที่จะควบคุมพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่ผลิตมาจากแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ Solis กันก่อนนะครับหลายๆคนอย่างที่บอกครับอาจจะไม่คุ้นเคยคุ้นชื่อตรงนี้สักเท่าไหร่ครับแต่ผมบอกให้ครับว่า Solis เป็นบริษัทที่ผลิตอินเวอร์เตอร์ครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละเขาเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับเขามีประสบการณ์ที่มากกว่า 20 ปีครับตั้งแต่เรื่องของการก่อตั้งบริษัทมาและมีช่างและประสบการณ์ในการทำงานด้านของโซลาร์เซลล์มีมากกว่า 10 ปีเลยดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมามากกว่า 20 ปีนั้นในการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆในเกี่ยวข้องกับระบบอินเวอร์เตอร์ของโซลาร์เซลล์นั้นเขาคืออันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับอยู่กับผมนะตอนนี้นี่คือเจเนอเรชันใหม่ล่าสุดเป็นอินเวอร์เตอร์จากแบรนด์ของ Solis ครับในรุ่นที่ชื่อว่า S6 EH3P 15K2 NVYDL ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับที่เราเอามาโชว์ให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นรุ่น 15 กิโลวัตต์ครับแต่ในซีรีส์นี้เนี่ยเขามีรุ่นสำหรับ 10 กิโลวัตต์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถามว่าจุดเนี้ยมีความโดดเด่นอย่างไรเราพาทุกคนเนี่ยมาลงดีเทลของตรงนี้กันก่อนแต่โดยรวม overall ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าอินเวอร์เตอร์ขนาด 15 กิโลวัตต์ของตัวเนี้ยเป็นการรองรับไฟแบบ 3 เฟสครับเขาสามารถทำงานร่วมกับระบบสำรองไฟได้ด้วยซึ่งข้อโดดเด่นที่ทำให้ผมเขาเรียกว่าเตะตาหรือว่าดึงดูดความสนใจจากผมเลยนะเขาบอกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับสามารถทำงานร่วมกับระบบสำรองไฟก็แบตเตอรี่ที่พวกเราคุ้นเคยกันนั่นแหละทั้งแบตเตอรี่ที่เป็นแบบลิเธียมไอออนแล้วก็แบตเตอรี่ที่เป็นแบบกรดซึ่งแบบหลังเนี่ยผมจะไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่ผมจะนึกถึงแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมเพราะว่าในยุคของรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นนะหลายๆปีที่ผ่านมา 3-4 ปีโดยเฉพาะช่วงนี้เทรนด์รถยนต์ไฟฟ้ามาเยอะทุกคนรู้จักเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมทุกคนรู้จักบริษัท BYD ทุกคนรู้จักบริษัทอื่นๆนะครับคือผมจะบอกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับถ้าคุณมีตัวเนี้ยแล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ระบบสำรองไฟจากหลากหลายแบรนด์จากหลายๆยี่ห้อนะครับมีลิสต์เยอะมากๆเลยนะโอเคนี่คือจุดหลักๆที่ทำให้ผมสนใจเรื่องนี้พอเราได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็จะเห็นว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับความโดดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบเลยก็คือเขาจะมาพร้อมการรองรับการทำงานหลากหลายโหมด
ได้มากถึง3โหมดยกตัวอย่างเช่นคุณสามารถใช้แบบ on grid ก็ได้ไฮบริดก็ได้หรือจะเป็น off grid คือทำงานแยกอิสระก็ได้ครับและที่โดดเด่นอีกอย่างคือตัวนี้ครับเขาจะมีพอร์ตที่อยู่บริเวณใต้โซนนี้ครับนอกจากการเชื่อมต่อแบตเตอรี่แล้วเนี่ยเขาจะมีพอร์ตที่ชื่อว่าพอร์ตเจนครับถามว่าพอร์ตเจนนี่คืออะไรพอร์ตเจนนี้เป็นพอร์ตที่เราสามารถเชื่อมต่อกับเจเนเรเตอร์หรือว่าเครื่องปั่นไฟยกตัวอย่างเช่นอย่างในกรณีตัวอย่างที่คุณอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับถ้าหากว่าคุณมีเครื่องปั่นไฟอยู่แล้วนะครับคุณสามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้เพื่อที่จะทำให้ระบบการทำงานนะเป็นการสำรองได้อีกยกตัวอย่างถ้าหากว่าตอนกลางวันคุณใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ผลิตมานะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่แบตแต่ถ้าหากว่าตอนกลางคืนฝนตกฟ้าร้องนะฮะทำให้ไฟดับแล้วแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับเราก็สามารถเปิดเครื่องปั่นไฟหรือว่าตัวเจเนเรเตอร์นะครับเขาก็จะวิ่งมาที่ตรงนี้แล้วก็สามารถปล่อยไฟออกมาได้แล้วรวมถึงการสำรองเข้าที่แบตเตอรี่ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถต่อขนานอินเวอร์เตอร์เก่าได้ด้วยนะฮะเพื่อทำงานร่วมกันแล้วก็เพื่อสร้างไมโครกริดได้ครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ยังรองรับพอร์ตโหลดสำรองได้ถึง2พอร์ตครับเพื่อการควบคุมโหลดที่สำคัญและไม่สำคัญได้อย่างชาญฉลาดนะฮะเขายังรองรับกระแส Input ได้สูงถึง20 แอมป์ทำให้เหมาะสมสำหรับโมดูลของ PV กำลังไฟสูงทุกยี่ห้อครับและยังมีการรับประกันความเสถียรของแหล่งจ่ายไฟที่ทำให้โหลดไม่ได้รับผลกระทบจากแรงดันกริดที่ไม่คงที่หรือความผันผวนของพลังงานจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับและด้านของ DC เองของแบตเตอรี่ครับสามารถรองรับการชาร์จดิสชาร์จประจุได้ถึง290 แอมป์ทำให้สามารถเก็บพลังงานส่วนเกินที่เกิดจากระบบของ PV ได้มากขึ้นครับและยังรองรับ Half Wave Load และโหลดแบบไม่สมดุลทั้งบนกริดและพอร์ตโหลดสำรองหรือ Backup Port ได้ด้วยครับนั่นคือคุณสมบัติเด่นของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับจาก Solis เขามีหลากหลายรุ่นนะเรานำรุ่นใหม่ล่าสุดมาให้ทุกคนได้ชมเท่านั้นตัวนี้อย่างที่บอกเขารองรับกำลังไฟในการผลิตนะครับสูงสุดถึง15 กิโลวัตต์แต่เชื่อไหมครับว่าอินเวอร์เตอร์ของทาง Solis นะครับเขามีค่าที่เขา recommend นะครับในการที่จะรองรับการผลิตจากแผง PV หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์สีดำๆตัวนี้มากถึง 160% สมมุติว่าตัวนี้เขาเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด15 กิโลวัตต์ใช่ไหมครับแต่คุณสามารถผลิตกำลังไฟจากแผง PV ตรงนั้นได้รองรับซัพพอร์ตมากสุดถึง24 กิโลวัตต์เลยทีเดียวข้อดีของเขาคือถ้าหากว่าคุณอยากได้ไฟระดับนั้น20 กิโลวัตต์21 กิโลวัตต์คุณสามารถใช้ควบคู่กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้ครับคุณไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งตัวอินเวอร์เตอร์แบบ10 กิโลวัตต์2ตัวเห็นไหมครับว่านี่คือความสามารถที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของอินเวอร์เตอร์จากทาง Solis เขารองรับการผลิตกำลังไฟที่มากกว่าค่ามาตรฐานที่เขาเอาไว้ให้นะครับขนาดค่อนข้างเล็กครับด้วยความที่ตัวนี้เองรองรับไฟแบบ3เฟสแล้วก็กำลังการผลิต 10-15 กิโลวัตต์เนี่ย15 กิโลวัตต์ค่อนข้างที่จะเล็กเลยเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ของผมตัวเก่านะครับที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับสำหรับที่ผมติดมาหลายปีแล้วแหละตัวนั้น5 กิโลวัตต์ก็ไซซิ่งประมาณนี้นะก็น่าจะเกินครึ่งหนึ่งของอันนี้แต่นี่คือ15 กิโลวัตต์นะครับน้ำหนักก็ประมาณสัก40 กิโลกรัมครับและที่ผมชื่นชอบอีกอย่างนึงคือการเซอร์วิสของเขาสมมุติว่าเราจะต้องยกขึ้นยกลงเขาจะมีหูหิ้วตรงนี้ด้านข้างทั้ง2ฝั่งนะฮะทำให้เราสามารถถอดเข้าถอดออกแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวนี้เองนะครับมีพวกพัดลมระบายอากาศนะครับบริเวณโซนนี้แล้วก็มีจุดเปิดปิดแล้วที่ข้างล่างก็จะเป็นพอร์ตต่างๆในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อแบตเตอรี่เชื่อมต่อตัวเจเนเรเตอร์หรืออีกอันนึงที่ผมชื่นชอบนะมันคือเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ที่อยู่ภายในทางอินเวอร์เตอร์ของ Solis ครับเขามีระบบคลาวด์นะครับชื่อว่า Solis Cloud ซึ่งเราสามารถควบคุมแล้วก็ดูสถานะต่างๆผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของเราหรือจะดูจากทาง URL เว็บไซต์ก็ได้นะครับเป็นความสะดวกนะเราสามารถดูได้เลยว่าณปัจจุบันตอนนี้แผง PV ของเราสร้างพลังงานมาเท่าไหร่ส่งออกไปเก็บที่แบตเตอรี่เท่าไหร่ส่งเข้าโหลดในบ้านเราเท่าไหร่หรือบางคนอาจจะแบบการตั้งค่าเพื่อขายคืนให้กับการไฟฟ้าก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันสมองสำคัญของ Solis Inverter ตัวนี้เขารองรับทั้งหมดใช้งานค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆครับนี่แหละครับคือจุดเด่นของ Inverter จาก Solis ถ้าหากว่าถามมุมมองของฝั่ง User ทั่วไปอย่างผมแล้วกันผมก็จะเป็นค่าคนหนึ่งที่ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ถามว่าถ้าหากว่าเราดูข้อมูลตรงจุดนี้และเรารู้สึกยังไงบ้างคือตอนแรกที่เราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ครับคุณผู้ชมเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับอินเวอร์เตอร์ครับเราไปให้ความสำคัญกับแผงโซลาร์เซลล์มากกว่าแผงนั้น1แผงผลิตไฟได้กี่วัตต์
เราไปโฟกัสตรงจุดนั้นหลังๆมาอาจจะมีพวกเรื่องระบบไมโครอินเวอร์เตอร์เข้ามาการเชื่อมต่อแผงแล้วก็การเช็คแผงต่างๆแต่น้อยคนครับที่จะคิดถึงเรื่องของอินเวอร์เตอร์ว่าส่วนนี้มันคือส่วนสำคัญมันมีความยืดหยุ่นขนาดไหนยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าคุณซื้อโซลูชันหนึ่งจากบริษัทหนึ่งอินเวอร์เตอร์เขาใช้เป็นยี่ห้อ A แบตเตอรี่คุณจะต้องใช้ยี่ห้อ A ด้วยนะคุณไม่สามารถใช้แบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นได้แต่ Solis ครับเขายืดหยุ่นคุณใช้อินเวอร์เตอร์ของเขาแต่คุณยังสามารถใช้แบตเตอรี่สำรองของยี่ห้ออื่นแล้วก็การดูแลหลังการขายครับคือบางทีเราไม่ได้คิดแต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์มันเสียคือผมมีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานหรือว่าไฟฟ้าจากระบบกริดมาไม่พอช่วงไฟตกนี่จะมีปัญหามากเพราะว่าอินเวอร์เตอร์เขาก็จะมีระบบป้องกันตัวเองนะครับพอไม่ทำงานเสร็จปุ๊บ 3-4 วันครับเชื่อไหมว่าเราไม่สามารถผลิตไฟจากแสงอาทิตย์ได้นั่นคือสิ่งที่เราสูญเสียไปนะ 4-5 วันในการที่จะได้ไฟกลับคืนมานั่นคือความประหยัดที่เราจะได้กลับมาใช่ไหมแต่ตัวนี้เองครับอินเวอร์เตอร์ของ Solis เขาก็จะมีระบบป้องกันตรงนั้นด้วยมีพวก Unbalance Load จัดการให้ด้วยทำให้เราได้ประสิทธิภาพในการผลิตไฟจากแสงอาทิตย์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผลิตไฟมาเสร็จปุ๊บถ้าเหลือจากการใช้โยนเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่เราก็ได้พลังงานมากขึ้นนะฮะส่วนนี้แหละที่เขามีจัดการให้ตรงนี้แล้วทำให้ยืดอายุพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้งานร่วมกับระบบผลิตโซลาร์เซลล์ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าหากว่าคุณจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ณปัจจุบันนะครับไม่ใช่ให้ดูเพียงเฉพาะแผ่นสำหรับการแปลงจากแสงอาทิตย์ให้เป็นไฟเท่านั้นให้มาดูส่วนนี้ด้วยว่าอินเวอร์เตอร์ฉลาดมากเพียงพอไหมมีความยืดหยุ่นไหมการรับประกันเป็นยังไงแล้วก็เขามีบริษัทที่ผลิตอินเวอร์เตอร์นั้นๆน่ะเขามีโน้ตฮาวหรือว่ามีประวัติมาอย่างยาวนานหรือเปล่าคือบางที่เขาอาจจะให้การรับประกันมา15 ปี 20 ปีแต่เชื่อไหมว่าบางที่อาจจะแบบทำงานมาสัก 4-5 ปีหรือว่า10 ปีก็อาจจะปิดไปแล้วดังนั้นแล้วพวกนี้เราจะทำยังไงแต่อินเวอร์เตอร์ของ Solis ครับเขามาพร้อมการรับประกันขั้นต่ำนะครับสตาร์ทเริ่มต้นที่5 ปีคุณสามารถที่จะซื้อประกันขยายประกันเพิ่มเติมได้ครับอาจจะเป็น10 ปีหรือมากกว่านั้นก็ได้ก็สามารถติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายที่ติดตั้งให้เราได้ด้วยนะครับและถ้าหากถามว่าในมุมมองของถ้าเราเป็นดิสทริบิวเตอร์หรือว่าเราเป็นดีลเลอร์ที่อยากจะได้ระบบโซลาร์เซลล์ดีๆสักอันหนึ่งมาติดตั้งให้กับลูกค้าเราจะมองอะไรบ้างเกี่ยวกับแบรนด์ Solis อย่างที่บอกไปว่า Solis เขาเป็นบริษัทท็อปเลยด้านการผลิตอินเวอร์เตอร์อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับอยู่ในระดับ Tier 1 เลยก็ว่าได้ประสบการณ์มากกว่า20 ปีเขาสามารถที่จะมาซัพพอร์ตนะฮะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะครับแล้ว Solis เองเขาก็มาดำเนินการตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อย้อนไปสักประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาบริษัทแม่นะฮะที่อยู่จีนเขาก็เริ่มเห็นความสำคัญและการเติบโตด้านพลังงานแสงอาทิตย์ในบ้านเราในประเทศไทยนั้นมีอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับถึงปัจจุบันเนี้ยหลายๆบ้านก็จะติดโซลาร์เซลล์ขึ้นมานะฮะดังนั้นทาง Solis เองเขามีบริษัทที่มาทำการตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการที่จะคอยให้การซัพพอร์ตช่วยในเรื่องของการตลาดแต่ที่สำคัญผมว่าถ้าหากว่าอุปกรณ์ตัวนี้ที่เราซื้ออินเวอร์เตอร์มาแล้วเอาไปติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาล่ะถ้าบริษัทแม่หรือว่าบริษัทที่เราไปซื้อมาเขาล้มหายตายจากไปและเราจะดูแลลูกค้าของเราได้อย่างไร Solis ให้ความมั่นใจในเรื่องนี้นะครับนี่ก็สามารถเอาไปเป็นอีกหนึ่งแฟกเตอร์แล้วกันถ้าหากว่าคุณเปิดบริษัทที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้าต่างๆคุณสามารถดูข้อมูลเหล่านี้เพื่อประกอบการพิจารณานะเพื่อขายให้กับผู้ใช้นะครับนี่น่าจะเป็นภาพรวมครับที่ผมพอจะบอกเล่าได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็พอเราได้รู้จักกับอินเวอร์เตอร์ของทาง Solis แล้วยิ่งทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นอย่างที่บอกไฮไลท์หลักๆผมชอบเลยนะครับ2 อย่างคือตัวนี้ใช้กับแบตเตอรี่ของยี่ห้อไหนก็ได้และ2ครับถ้าหากว่ามีความจำเป็นคุณอยากจะแบบอยู่ปลีกวิเวกห่างไกลเลยเชื่อมต่อตัวเจเนเรเตอร์ตัวเครื่องปั่นไฟเข้าไปคุณก็สามารถใช้งานได้เช็คสถานะต่างๆผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยทำให้เรามีอิสระมีฟรีดอมมากขึ้นในการใช้พลังงานนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะมาบอกในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับแบรนด์ของ Solis นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลเหล่านั้นเอาไว้ให้ช่องทางการสอบถามข้อมูลนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายหรือว่าตัวแทนติดตั้งนะครับที่อยากจะได้
สินค้าตัวนี้ไปไว้รอให้บริการกับลูกค้าของคุณคุณก็สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ขึ้นเอาไว้ให้ได้นะครับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้รู้จักกับแบรนด์ Solis มากขึ้นรู้จักกับอินเวอร์เตอร์จาก Solis มากยิ่งขึ้นนะครับไว้เดี๋ยวรอนะครับถ้าหากว่าพวกเราได้มีโอกาสใช้งานจริงกับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้กับระบบโซลาร์เซลล์ของทาง Solis นั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอนครับยังไงก็ก่อนจากกันฝากกดติดตามที่ iMood Official ของพวกเราด้วยนะครับถ้าหากใครยังมีคำถามอื่นเพิ่มเติมคอมเมนต์ทิ้งไว้ครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบคำถามเหล่านั้นให้กับคุณนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมต้อมไมมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ